ครับถึงนาทีนี้เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นักเปโดรหนีได้นี่ครับมีเลี้ยงกินตัวได้อย่างเปโดรสุภโชคซ้ายสลักเติมเอาสุภโชคอย่าไปให้มาให้จังหวะตรงนี้สลักเก็บได้แล้วซัดเลยปุ๊บการแซงเกมเร็วครับคู่นี้บุรีรัมย์เล่นริมเส้นกันต่ออีกทีหนึ่งสลับเข้าในมาสวยครับสุภโชคเปลี่ยนออกซ้ายไปเลยสุภโชคไปที่สัสลักปาด 1-2 เอาบ้าจับหลวมไปนิดนึงสุภโชคต่อขึ้นมาให้ชิติพัฒน์ทะลุมาหวังครับยอนสันยังได้ครับพาบอลลุยขึ้นมายอนสันพร้อมบอลหลบเข้าในยอนสันไหลมาสุภโชคต่อขึ้นมาโฮโซไกเข้าซ้ายไปที่สลักเปิดยัดเข้ามาลูกนี้ไม่ถึงโอ้โหสุนันท์เปิดข้ามไปครับสุภโชคให้มาลูบิดินกลับมาสุภโชคกระชากจะเข้าซ้ายครับไม่ได้โอ้โหครับบอลยังเป็นของทางบุรีรัมย์อยู่สัสลักยิงเลยฉลับแล้วก็โอ้โห 1-0 ครับโอ้比赛来到19分钟，中赫国安还是客场1比0领先。开场2分钟，巴坎布接到李磊的传中，完成了破门。这是赛季国安队第2个亚冠进球。
因为国安队啊打了6场比赛，有5场零封，感觉呢，用玄学的这个考量的话，可能防守得出点问题。